พี่น้องบางคนอาจจะได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับ AI เนี่ยบ่อยมากแล้วเนาะและก็น่าจะมีบางคนเนี่ยคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบยังไกลตัวไม่เห็นว่ามันจะมาเกี่ยวอะไรกับชาวบ้านธรรมดาไหมย้อนกลับไปเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วครับตอนที่โลกเราเพิ่งมีไฟฟ้าใช้ใหม่ๆตอนนั้นไฟฟ้ามันอยู่ในห้องทดลองของพวกคนรวยครับคนในเมืองใหญ่มีไฟฟ้าใช้ก่อนเปิดสวิตช์ปุ๊บสว่างปั๊บแต่ผู้ใดล่ะครับที่ได้ใช้ทีหลังเพื่อนก็แต่สีแต่สาชาวบ้านธรรมดานี่แหละครับผมแล้วถ้าแอดบอกว่าเทคโนโลยี AI ตอนเนี้ยมันก็กำลังจะเป็นเหมือนไฟฟ้าในวันนั้นเหมือนกันบ่น้อถ้าเราปล่อยให้มันเนี่ยอยู่ในมือของคนรวยหรือบริษัทระดับแสนล้านดอลลาร์เนี่ยแค่ไม่กี่แห่งในโลกอีกหน่อยเนี่ยชาวบ้านอย่างพวกเราจะกลายเป็นคนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังกลายเป็นคนที่ตกยุคที่จะต้องทำมาหากินได้ยากลำบากว่าสันเถาะ แต่มันมีข่าวใหญ่ระดับโลกเกิดขึ้นสดๆร้อนๆกับพี่น้องเมื่อจีนเนี่ยเขาเพิ่งจะจัดงานประชุมระดับโลกที่เซี่ยงไฮ้แล้วดึงประเทศต่างๆถึง29ประเทศมารวมกันเซ็นสัญญาจัดตั้งองค์กรความร่วมมือปัญญาประดิษฐ์โลกหรือตัวย่อคือ WAICO ขึ้นมาครับผมงานเนี่ยเขาไม่ได้มานั่งโชว์หุ่นยนต์เต้นรำเด้อแต่มันคือการตั้งคำถามใหญ่ระดับโลกว่า AI เนี่ยควรจะเป็นของคนรวยไม่กี่คนเอาไว้สูบเงินหรือควรจะเป็นของกลางที่คนทั้งโลกเนี่ยใช้ประโยชน์ได้อย่างเท่าเทียมกันว้าวถามดีๆครับแหมทำไมเรื่องมหาอำนาจแข่งกันตั้งองค์กร AI ถึงจะมาเกี่ยวกับราคาข้าวราคายางการทำมาหากินหรือแม้กระทั่งอนาคตของลูกหลานพวกเขามาเดี๋ยวแอดสีย่อยฟังเลยครับผมเรื่องนี้มันเริ่มต้นจากที่ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีอย่างคุณแอนดี้ม็อกซึ่งเขาเป็นนักเขียนหนังสือเรื่อง The Innovation Machine หรือเครื่องจักรแห่งนวัตกรรมจีนเขาเพิ่งกลับมาจากงานประชุมใหญ่ที่ชื่อว่า WAIC หรือ World AI Conference นะครับที่เมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนครับผมในงานเนี่ยพี่น้องมันไม่ได้มีแค่นวัตกรรมของใหม่ล้ำๆหุ่นยนต์แปลกๆหรือของเล่นไฮเทคมาโชว์ให้คนว้าวอย่างเดียวเด้อแต่ไฮไลท์สำคัญที่สุดที่สะเทือนไปทั้งโลกคือการที่ประธานาธิบดีสีเจิ้นผิงของจีนเนี่ยได้ออกมาประกาศวิสัยทัศน์ใหญ่และมีการร่วมมือกันของ29ประเทศในการจัดตั้งองค์กรกลางขึ้นมาแอดขอสรุปหัวใจสำคัญที่จีนเขาประกาศให้โลกฟังออกเป็น2ข้อหลักๆแบบฟังง่ายๆที่สุดด้วยครับข้อที่1ครับ AI เนี่ยต้องเป็นของกลางสำหรับคนทั้งโลกคือจีนเขาเปรียบเทียบ AI เหมือนกับระบบไฟฟ้าหรือถนนหลวงนะครับพี่น้องถนนหลวงเนี่ยทุกคนสามารถใช้ได้หมดไม่ใช่ว่าจะสร้างถนนมาแล้วเก็บเงินค่าผ่านทางแพงๆจนคนจนเนี่ยไม่มีสิทธิ์ใช้นะครับผมจีนเขาบอกว่า AI เนี่ยไม่ควรจะเป็นเครื่องมือที่บริษัทใหญ่ๆในฝั่งตะวันตกเนี่ยเอาไว้ใช้สูบเลือดสูบเนื้อหรือตั้งราคาแพงริบริ่วเพื่อเก็บค่าตั๋วค่าสมาชิกจนสร้างความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลให้คนรวยเนี่ยยิ่งฉลาดยิ่งรวยขึ้นส่วนคนจนเนี่ยก็ยิ่งโง่และจนลงทีนี้ย้อนกลับไปเรื่องไฟฟ้าในอดีตตะกี้นะครับคนที่ต้องการใช้ไฟฟ้ามากที่สุดเพื่อรดน้ำพรวนดินทำการเกษตรคือเกษตรกรในชนบทนี่แหละเด้อแต่กลับเป็นกลุ่มสุดท้ายที่ได้ใช้ไฟครับจีนเขาบอกว่าประวัติศาสตร์บาดแผลแบบเนี้ยจะต้องไม่เกิดขึ้นอีกในยุคของ AI ครับผมข้อ2ครับใช้ระบบเปิดคลังแสงหรือ Open Source ทีเนี้ยจีนเขาจะทำยังไงให้คนทั้งโลกได้ใช้ AI ได้เท่าเทียมกันละบาดเนี่ยเขาบอกว่าจะไม่เก็บตัว AI ไว้เป็นความลับทางการค้าด้วยครับแต่เขาจะใช้โมเดลแบบ Open Source เปรียบง่ายๆคือเหมือนพี่น้องครับมีสูตรน้ำพริกปลาร้ารสเด็ดถ้าเป็นบริษัททุนนิยมเนี่ยเขาก็จะจดสิทธิบัตรใครอยากกินต้องไปซื้อใส่ขวดจากเขาขวดละ100ห้ามคนอื่นทำตามแต่โมเดลจีนเนี่ยเขาบอกว่าเอาสูตรน้ำพริกเนี่ยแจกให้ทุกหมู่บ้านเลยเด้อให้ทุกคนเอาสูตรไปปรับปรุงใส่พริกเพิ่มใส่กระเทียมเพิ่มแล้วเอาไปต้มกินเองหรือเอาไปทำขายสร้างอาชีพในหมู่บ้านตัวเองได้เลยนะครับ
และเรื่องเนี้ยไม่ใช่แค่พูดปากเปล่าด้วยครับพี่น้องเพราะเบื้องหลังของจีนเนี่ยเขามีบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่างหัวเว่ยที่คอยสร้างโครงสร้างพื้นฐานหรือพูดง่ายๆคือสร้างเสาไฟสายไฟไฮเทครองรับไปหมดแล้วครับทำให้ประเทศที่ไม่มีเงินทุนหนาๆก็สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีระดับโลกนี้ได้เหมือนกันครับผมพี่น้องครับฟังมาถึงตรงเนี้ยหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมจีนเนี่ยต้องมาไล่แจกสูตรทำตัวเป็นพ่อพระดึง29ประเทศมาร่วมวงน้ำแหมมันเป็นอย่างสี่ครับคือมันเป็นเรื่องเกมการเมืองโลกว่าใครจะเป็นคนคุมกฎในโลกของ AI ตอนนี้ครับมันเหมือนการแข่งขันกันจับจองที่ดินจับจองบ่อเงินบ่อทองครับผมฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ครองตลาดอยู่แล้วเขาเน้นขายบริการเน้นสร้างค่ายกั้นรั้วสูงๆใครจะเข้ามาใช้ต้องจ่ายเงินแต่ฝั่งจีนเนี่ยเขารู้ว่าถ้าเขาเล่นตามเกมเดิมเนี่ยเขาอาจจะสู้แรงเงินทุนเดิมลำบากจีนเลยใช้แผนป่าล้อมเมืองครับผมดึงประเทศพัฒนาแล้วบางประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลุ่มประเทศอาหรับแอฟริกาและอเมริกาใต้มารวมพลังกันแล้วบอกว่ามาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งเนี้ยแจกฟรีฝั่งเนี้ยแบ่งปันเด้อจีนไม่ได้ตั้งองค์กร WAICO เนี่ยไว้แค่อยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะครับแต่เขามีแผนที่จะไปตั้งศูนย์ AI ภูมิภาคทั้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ที่บ้านเรานี่แหละครับในกลุ่มประเทศอาหรับสมาคมแอฟริกาและอเมริกาใต้เพื่อให้คนในพื้นที่นั้นๆน่ะได้ฝึกใช้ได้พัฒนา AI ของตัวเองไม่ต้องไปพึ่งพาเทคโนโลยีจากฝั่งตะวันตกเพียงฝ่ายเดียวครับสิ่งที่คุณแอนดี้ม็อกเนี่ยวิเคราะห์ไว้น่าสนใจมากครับเขาบอกว่าเรื่องนี้มันลึกซึ้งกว่าเรื่องธุรกิจแต่มันคือเรื่องของปรัชญาและคุณค่าของมนุษย์จีนน่ะกำลังนำเสนอภาพของโลกที่เปิดกว้างและไม่กีดกันใครไม่ใช้อุดมการณ์ทางการเมืองเนี่ยมาแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแต่เอาความอยู่ดีกินดีของคนในโลกเนี่ยเป็นที่ตั้งครับผมทีเนี้ยย้อนกลับมามองที่ประเทศไทยเรามั่งครับประเทศไทยเราเนี่ยตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้การที่จีนเนี่ยเข้ามาขยายศูนย์ AI และมอบเทคโนโลยีแบบเปิดจะทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยไม่ต้องเสียเงินดอลลาร์มหาศาลไปเช่าซื้อระบบ AI แพงๆจากต่างชาติอย่างเดียวแต่เราเนี่ยสามารถนำโครงสร้างฟรีเหล่านี้มาพัฒนาเป็น AI ภาษาไทยที่เข้าใจบริบทของคนไทยทำงานวิจัยเกษตรกรรมยาและบริการของเราเองได้เด้อพอฝั่งจีนเนี่ยแจกฟรีฝั่งตะวันตกก็อาจจะต้องลดราคาหรือเปิดกว้างมากขึ้นผลประโยชน์ท้ายที่สุดก็จะตกมาอยู่ที่ผู้บริโภคและประเทศเล็กๆอย่างเราเป็นบ่ครับที่มีทางเลือกมากขึ้นไม่โดนผูกขาดอยู่เจ้าเดียวครับพี่น้องข่าวการตั้งองค์กร WAICO ของจีนร่วมกันกับ 29 ประเทศครั้งเนี้ยมันคือสัญญาณบอกเราว่าโลกกำลังพยายามสร้าง AI ที่เห็นถึงหัวอกชาวบ้านธรรมดามากขึ้นครับมันจะไม่ใช่เรื่องของคนรวยแข่งกันรวยอีกต่อไปแต่มันกำลังจะเป็นเครื่องมือที่มาช่วยทำมาหากินที่กระจายไปถึงมือคนในชนบทเหมือนกับสายไฟที่เคยลากเข้าหมู่บ้านเราในอดีตนั่นแหละครับผมถ้าชอบสาระเนื้อหาเล่าบ้านๆแบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ